สวัสดีค่ะคลิปก่อนหน้านั้นเราได้มาแชร์วิธีการปลูกคะน้าในแปลงปลูกสำหรับในคลิปนี้เรามาปลูกคะน้าในกระถางกันนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยดูแลรักษาง่ายผักโตเร็วและปลอดสารพิษด้วยค่ะขั้นตอนแรกเลยเรามาเพาะเมล็ดกันก่อนนะคะผสมพิษมอสกับน้ำส้มควันไม้ไว้ก่อนค่ะเพื่อช่วยในการเร่งรากและฆ่าเชื้อราค่ะหลังจากนั้นเราก็นำพิษมอสนะคะใส่ลงในถาดหลุมจนเต็มถาดหลุมเลยค่ะต่อไปเราก็เทเมล็ดลงในจานรองค่ะเสร็จแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยนะคะทำหลุมแล้วก็ใส่เมล็ดลงไปในหลุมละ 2-3 เมล็ดค่ะกลบเม็ดให้เมล็ดจมลงไปในพีทมอสนะคะเสร็จแล้วก็ใช้สเปรย์นะคะพ่นน้ำให้ชุ่มค่ะพอเมล็ดเสร็จแล้วนะคะเราก็นำถาดเพาะไปวางไว้ในที่ร่ม3 วันค่ะช่วงนี้เราจะพ่นน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะวางถาดเพาะไว้ในที่ร่มครบ3 วันแล้วนะคะเราก็เอาถาดหลุมเนี่ยนะคะออกมาวางกลางแจ้งค่ะสังเกตดูจะเห็นว่าเมล็ดเนี่ยเริ่มงอกแล้วค่ะตอนนี้เมล็ดที่เราเพาะเนี่ยมีอายุครบ10 วันแล้วค่ะเราจะใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะผสมน้ำพ่นเพื่อเร่งให้แตกใบเพิ่มขึ้นค่ะวันนี้ต้นกล้าผักคะน้าของเราเนี่ยมีอายุ14 วันแล้วค่ะเราจะมาย้ายต้นกล้าลงปลูกในกระถางกันนะคะอันดับแรกเลยค่ะเราจะมาผสมดินก่อนค่ะเราจะใช้ดินผสมใบก้ามปูหมักแกลบหมักและก็ปุ๋ยคอกค่ะอัตราส่วน2:2:1ค่ะผสมดินเสร็จแล้วนะคะเราก็จะขุดต้นกล้าวางเตรียมไว้ในจานรองก่อนค่ะต่อไปเราก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนะคะรองก้นกระถางก่อนค่ะกระถางที่เราใช้จะเป็นกระถางขนาด6 นิ้วค่ะเสร็จแล้วเราก็ตักดินที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ในกระถางให้เต็มกระถางค่ะทำหลุมตรงกลางกระถางนะคะเสร็จแล้วก็วางต้นกล้าลงไปแล้วก็ใช้มือเนี่ยกดเบาๆป้องกันไม่ให้ต้นโค่นล้มเวลาเรารดน้ำค่ะปลูกเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะคะโรยกลบหน้าดินเพื่อให้ดินเนี่ยชุ่มชื้นค่ะปลูกจนครบทุกกระถางแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะผสมกับน้ำรดให้ชุ่มค่ะน้ำส้มควันไม้นี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเร่งรากเนี่ยให้งอกเร็วขึ้นแล้วก็ช่วยป้องกันเชื้อราด้วยค่ะเสร็จแล้วเราจะนำกระถางไปวางไว้ที่ร่ม3 วันค่ะเพื่อช่วยให้ต้นกล้าเนี่ยตั้งตัวได้เร็วขึ้นช่วงนี้เราจะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะต้นกล้าที่เราปลูกเนี่ยอายุครบ3 วันค่ะเสร็จแล้วเราก็นำมาวางไว้กลางแจ้งพยายามให้โดนแดดอ่อนๆก่อนนะคะจนต้นตั้งตัวได้ดีแล้วนะคะเราก็นำไปวางไว้ให้โดนแดดได้ทั้งวันเลยค่ะการดูแลรักษาช่วงที่เราย้ายลงปลูกในกระถางนะคะเราจะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะฮอร์โมนนมสดเราจะผสมน้ำพ่นให้กับผักคะน้า 3-5 วันครั้งค่ะหลังจากย้ายปลูกลงกระถางครบ15 วันเราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำรด
สลับกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวห่างกันทุก7 วันค่ะเราจะโรยปุ๋ยเปลือกไข่กลบหน้าดินทุก10 วันค่ะเพื่อช่วยบำรุงให้รากและต้นแข็งแรงค่ะตอนนี้ผักคะน้าอายุครบ40 วันแล้วค่ะสังเกตดูจะเห็นว่าเนี่ยรากเนี่ยลอยค่ะเราก็จะใช้ปุ๋ยคอกหมักเนี่ยผสมกับดินใบกัมปูโรยกลบหน้าดินเพื่อเพิ่มธาตุไนโตรเจนแล้วก็ช่วยเร่งต้นและใบเนี่ยให้เจริญเติบโตด้วยค่ะหลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะตอนนี้คะน้าอายุ45 วันแล้วค่ะเราจะพ่นสมุนไพรไล่แมลงในตอนเย็นค่ะเพื่อป้องกันแมลงเนี่ยมากัดกินใบค่ะวันนี้คะน้าที่เราปลูกเนี่ยอายุ55 วันแล้วค่ะต้นก็โตพร้อมที่จะตัดมาทำอาหารได้แล้วค่ะเราจะตัดเป็นบางส่วนนะคะสำหรับนำไปทำอาหารเพียงมื้อเดียวค่ะส่วนต้นที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็จะทยอยตัดไปเรื่อยๆค่ะจะทำให้เราเนี่ยได้ทานผักสดๆกันเลยทีเดียวค่ะการตัดนี้นะคะเราจะเหลือตรงโคนต้นไว้3 ข้อนะคะเพื่อที่คะน้าจะได้แตกกิ่งใหม่เพิ่มขึ้นอีกทำให้เราเนี่ยได้ตัดไปทำอาหารได้หลายๆมื้อเลยค่ะคะน้าที่ปลูกตรงนี้นะคะพอดีเม็ดมันเหลืออยู่นะคะก็เลยเอามาหว่านปรากฏว่าก็เจริญเติบโตงอกงามดีเหมือนกันค่ะจริงๆแล้วคะน้าที่เราปลูกในกระถางนี้นะคะเราได้ทดลองปลูกก่อนทำคลิปมาแล้ว1 รุ่นค่ะซึ่งรุ่นแรกเนี่ยเป็นรุ่นทดลองปลูกปรากฏว่าคะน้าที่เราปลูกชุดแรกนี้นะคะเจริญเติบโตงอกงามมากๆค่ะและเราก็ได้ตัดมาทำอาหารได้หลายครั้งแล้วค่ะคะน้าชุดที่ทำคลิปนี้เป็นคะน้าที่ปลูกรุ่นที่2ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการปลูกคะน้าในกระถางเหมาะสำหรับคนพื้นที่น้อยทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ